สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาคลิปนะคะวันละจุดมาฝากกันอีกแล้วค่ะวันละจุดวันนี้นะคะแก้อาการอะไรค่ะสำหรับคนที่ปวดท้องนะคะแล้วก็จุกเสียดตรงกลางมากๆเลยนะคะจุดนี้นะคะบรรเทาอาการนี้ได้แต่ก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะอาการปวดจุกเสียดตรงกลางนั้นนะคะเกิดจากอาหารไม่ย่อยนะคะซึ่งตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคะแบ่งสาเหตุได้เป็นภาวะแกร่งและภาวะพองนะคะซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือทานอาหารปริมาณมากเกินไปค่ะอาหารจึงไม่ย่อยตกค้างในกระเพาะอาหารนะคะทำให้เกิดการแน่นท้องนะคะและถ้าหากอาหารไม่ย่อยตกค้างในลำไส้จะเกิดการผิดปกติแน่นท้องปวดท้องนะคะจะทำให้ระบบการลำเลียงดูดซึมอาหารผิดปกติไปหมดนั่นเองค่ะทีนี้นะคะวันนี้เรามาดูบริเวณที่นวดกดจุดบริเวณนี้กันก่อนค่ะจุดที่ว่านั่นคือจุดจงหวานค่ะซึ่งเป็นจุดมูกของกระเพาะอาหารนะคะอยู่แนวกึ่งกลางลำตัวด้านหน้าค่ะเนื้อสะดือนะคะ4 นิ้วโดยการวัดของเราค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะวิธีหานะคะจากสะดือเรานะนับไปนะคะประมาณ4 นิ้วนะคะ4 นิ้วเท่านั้นนะ4 นิ้วนะคะเราจะรู้สึกได้เวลาเราสัมผัสว่าจุดนี้มันจะแข็งนะคะซึ่งนะคะมันก็จะเกิดทำให้เรานะคะท้องอืดท้องเฟ้อนั่นเองค่ะเราเริ่มกดจุดนี้กันค่ะเบามือนะคะค่ะจุดนี้นะคะให้เรานวดครึ่งเบาๆนะคะเป็นเวลา3 นาทีนะคะแล้วจะบรรเทาอาการได้นั่นเองค่ะซึ่งจุดนี้นะคะหลังจากนวดไปเนี่ยเราจะเกิดอาการผายลมหรือเรอนั่นเองค่ะ
ซึ่งทำให้เรานะคะบรรเทาอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องตรงกลางได้ดีมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ